สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับ My Way Thailand ค่ะวันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะอยากจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยวค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างกันสักวันกันแล้วกันนะคะที่ผ่านมาค่ะเราเคยพาคุณผู้ชมไปเที่ยวอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีคุณผู้ชมก็บอกว่าชอบมากอยากจะให้เราพาไปเที่ยวแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นวันนี้ตามคำเรียกร้องเลยนะคะจะพาคุณผู้ชมลงใต้กันบ้างวันนี้จุดหมายของเราอยู่ที่จังหวัดสตูลนะคะที่นั่นมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเรียกว่าติดอันดับโลกเลยค่ะสวยงามมากๆด้วยนะคะส่วนจะเป็นที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวสักครู่ได้ชมกันค่ะแต่ช่วงต้นนะคะฝากกดไลค์ตรงนี้กันมากๆเลยนะคะแล้วฝากกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณได้ชมกันด้วยรวมถึงตรงนี้เลยค่ะฝากกดติดตามช่องของเรากันมากๆเลยนะคะเราจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ให้ชมกันไปนานๆเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้ถ้าพร้อมเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวสตูลด้วยกันเลยค่ะนี่คือครั้งแรกที่ดิฉันและทีมงานได้มาจังหวัดสตูลค่ะเมืองที่มีบรรยากาศร่มรื่นสวยงามเงียบสงบทะเลสวยและมีสถานที่สำคัญระดับโลกซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญของการเดินทางมาสตูลของทีมงานเราในวันนี้ค่ะระยะทางจากกรุงเทพถึงสตูล973กิโลเมตรซึ่งเราสามารถเดินทางได้ทั้งโดยรถยนต์และเครื่องบินถ้าเดินทางโดยเครื่องบินจะลงที่สนามบินตรังหรือสนามบินหาดใหญ่ก็ได้ค่ะส่วนเราเลือกลงที่สนามบินตรังเพราะใกล้จุดหมายที่เราจะไปนั่นคืออำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะส่วนการเดินทางโดยรถยนต์สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบขับรถชมวิวนะคะเริ่มต้นจากกรุงเทพใช้ทางหลวงหมายเลข 4 ถนนเพชรเกษมค่ะจากนั้นก็ต่อทางหลวงสายต่างๆจนเดินทางไปถึงจังหวัดสตูลเลยนะคะบรรยากาศสองข้างทางร่มรื่นนะคะต้นไม้เขียวขจีค่ะนั่งรถไปก็เพลินมากๆเลยนะคะและเราก็เดินทางไปเพื่อไปยังจุดหมายของเราที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะส่วนเหตุผลที่เราเลือกเดินทางมาที่นี่เพราะตั้งใจมาชมสถานที่ที่สร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยเนื่องจากได้รับเลือกจากยูเนสโกให้เป็นอุทยานธรณีโลกสถานที่แห่งนั้นคืออุทยานธรณีสตูลค่ะและเพื่อให้การเดินทางของเราในวันนี้เป็นการให้ความรู้กับคุณผู้ชมไปด้วยเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันจากความหมายของคำว่าอุทยานธรณีกันก่อนค่ะสำหรับอุทยานธรณีก็คือพื้นที่ที่รวมแหล่งและสภาพภูมิประเทศที่มีความสำคัญทางธรณีวิทยาโดยพื้นที่เหล่านี้ได้รับการบริหารจัดการแบบองค์รวมซึ่งประกอบด้วยการอนุรักษ์การให้การศึกษาและการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยใช้มรดกทางธรณีเชื่อมโยงมรดกทางนิเวศวิทยามรดกทางวัฒนธรรมและโบราณคดีอื่นๆในพื้นที่เพื่อเพิ่มความตระหนักและความเข้าใจสำคัญที่สุดคือเป็นการให้ชุมชนท้องถิ่นเรียนรู้และเข้าใจมีความภาคภูมิใจในพื้นที่ตนเองมีการท่องเที่ยวเชิงธรณีโดยชุมชนท้องถิ่นซึ่งผลที่จะตามมาคือเป็นการยกระดับเศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่นสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองค่ะและวันนี้เราจะมาเริ่มต้นการเข้าสู่พื้นที่อุทยานธรณีโลกโดยเริ่มต้นกันที่บ้านบ่อ7ลูกค่ะวันนี้น้องนัทหนุ่มมาดเข้มมัคคุเทศก์ชุมชนจะพาเรานั่งเรือหัวโทงชมความงามและเล่าเรื่องราวของที่นี่ให้ฟังค่ะครับสวัสดีครับพี่นะครับชุมชนบ้านบ่อ7ลูกนะครับยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะพาทุกท่านไปเดินทางไปชมปราสาทหินพันยอดนะครับคือหนึ่งในเขตอุทยานธรณีสตูลนะครับน้องนัทเดี๋ยวถามก่อนเรื่องเรือที่ว่านี่เป็นเรืออะไรคะเรือหัวโทงครับเรือหัวโทงเป็นเรือสำหรับอะไรครับปกติถ้าไม่ใช่ช่วงท่องเที่ยวเป็นเรือประมงครับเป็นเรือประมงที่คนในชุมชนเนี่ยใช้กันออกหากุ้งหาปลาหาปูนะฮะแล้วช่วงนี้ก็เอามารับนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะแล้วเวลานักท่องเที่ยวมานี่จะมีคนอธิบายอย่างน้องนัทอย่างนี้ตลอดไหมคะมีครับมีไกด์ในชุมชนนะก็มีหลายคนครับดีจังเลยคือทุกคนนี่ก็จะผ่านการฝึกอบรมมาอย่างดีครับดีเลยนะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราลงเรือกันจุดแรกน้องนัทจะพาไปที่ไหนคะจุดแรกครับเราไปอ่าวฟอสซิลหรือว่าอ่าวโลบะได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวไปกันแต่อันดับแรกที่นี่แน่นอน safety first เราจะต้องใส่ชูชีพกันก่อนครับผม
ก่อนเดินทางมาที่นี่นะคะเราก็หาข้อมูลทราบว่าพื้นที่อุทยานธรณีสตูลมีสถานที่ที่น่าสนใจกว่า30แห่งแน่นอนนะคะเราคงไปกันได้ไม่ครบแต่ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ก็คือปราสาทหินพันยอดหาดสันหลังมังกรและสะพานข้ามการเวลาเขาโต๊ะหงายค่ะซึ่งโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือจะต้องไปจุดไฮไลท์ให้ครบค่ะน้องนัทคะตรงนี้เราจอดเรือเพราะอะไรคะจอดเรือเพราะว่าตรงนี้เนี่ยครับจริงๆมันเป็นเส้นทางผ่านไปปราสาทหินนะเนาะแต่ระหว่างทางตรงนี้นี่มันจะมีหินตาแล้วก็หินยายนะครับคือมีเรื่องราวมาจากสำเภาเพตรานะครับตรงนี้น้องนัทชี้ให้ดูหน่อยนะไหนตาไหนยายได้ครับแต่ต้องจินตนาการนะฮะอาจารย์บอกว่าจินตนาการยิ่งใหญ่กว่าความรู้แล้วอีกอย่างคือทางนี้เนี่ยครับทางนี้นี่เมื่อก่อนเป็นเส้นทางเดินเรือเมนะฮะเรือเมคือเมื่อก่อนบ่อเจ็ดลูกไม่มีถนนจริงๆลำบากครับถ้ามาบ่อเจ็ดลูกนะต้องลงเรือที่ปากบาราครับแล้วก็นั่งเรือมาขึ้นที่เราลงเรือเมื่อกี้และเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2562 องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศให้อุทยานธรณีสตูลหรือสตูลจีโอพาร์คเป็นอุทยานธรณีโลกหลังผ่านการประเมินหลักเกณฑ์คุณสมบัติของยูเนสโกส่งผลให้อุทยานธรณีสตูลเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทยได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นกันพอสมควรแล้วนะคะช่วงนี้น้องนัทก็จะพาเราไปชมจุดต่างๆในพื้นที่กันค่ะจุดนี้ครับด้านหน้าตรงหัวเรือก็เรียกว่าอ่าวปากบารานะครับก็เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวประมงพื้นบ้านนะครับในบริเวณรอบๆนี้นะครับก็ถือว่าเรือเล็กนี่ส่วนมากจะไม่ออกไปด้านนอกค่ะเพราะออกไม่ได้บางทีคลื่นบ้างลมบ้างก็ทำมาหากินอยู่ในบริเวณนี้นะครับตอนน้ำเยอะอย่างนี้ก็หาปลาครับเอาอวนตอนน้ำลดก็หาหอยนะครับคือได้ทุกอย่างได้ตลอดเลยและนี่จุดหมายต่อไปของเราจะไปที่ไหนคะไปอ่าวฟอสซิลนะครับหรือว่าอ่าวโลบะเดินทางไกลไหมครับประมาณสักกี่นาทีประมาณไม่เกิน20 นาทีไม่เกิน20 นาทีอ๋อค่ะไปเลยค่ะก่อนขึ้นด้านบนเดี๋ยวดูแผนที่นะครับเขตอุทยานธรณีสตูลนะครับหรือว่าสตูล Global Geopark นะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการรับรองจากองค์กรยูเนสโกนะครับในจังหวัดสตูลนี่ควบคุมมี4อำเภอนะครับส่วนวันนี้นี่ครับเรามาจุดที่28นะครับหรือว่าเกาะเขาใหญ่อยู่ในเขตอุทยานหมู่เกาะเพตราส่วนป้ายนี้ครับก็เป็นฟอสซิลครับที่เราเจอในบริเวณเกาะเขาใหญ่ที่นี่คือมีอายุก็ประมาณ450 ล้านถึง500 ล้านปีนะครับก็ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ส่วนอายุของชั้นหินนี่เราวัดจากพวกนี้นะครับจาก ค่ะ นอติลอยนะครับ นอติลอยคืออะไรคะ นอติลอยก็คือปลาหมึกครับ ปลาหมึก เป็นตระกูลปลาหมึกโบราณ อ๋อพบมากที่จังหวัดสตูล สตูลครับ อ๋อ สตูลนี่พบครบทั้ง 6 ยุคในมหายุคพาลีโอโซอิกนะครับ นั่นแหละที่จริงๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ที่เราจะได้เกิดเป็นอุทยานธรณี ใช่ แห่งแรกของประเทศไทย ค่ะ นะครับ อันนี้คือต้องเดินไปหานอติลอยฟอส ครั ซิ บ ล ผม นอติลอย ใช่ครับ อะไรบ้างคะตรงนี้ ตรงนี้เป็นนอติลอยทั้งหมดครับ แต่ว่า ค่ะ มันวิวัฒนาการของมัน อ๋อ นั่นตัวหนึ่งครับ ที่เราเห็นในรูปคืออันนี้นี่เอง ก็ถือว่าสมบูรณ์นะฮะ ค่ะ ตัวนี้นี่ตัวหนึ่งครับ อันนี้เป็นทรงกลวย จริงๆ โอกาสที่จะเกิดเป็นฟอสซิลนี่พวกนี้นี่มัน เท่าไหร่ ยาก ที่ เห บ มื อ อก นกัน 400 450 ล้านปี 450 ล้านปี ส่วนตัวนี้ฮะตัวนี้ชัด อันนั้นตัวใหญ่มาก ด้านหน้าช่องหัวใจที่ปลายแหลมฮะ ช่องหัวใจที่ปลายแหลม ครับผมเป็นการกัดกร่อนของฝนกรดนะพี่นี่ถ้ายิ่งดูกน้ำนะยิ่งสวยดี คือถ้าไม่มาตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะน้องนั ใช่ ท ฮะ ถือว่ามาไม่ถึง สวยงามมากเลยนะคะสำหรับช่องหัวใจที่ปลายแหลมค่ะ แต่การเดินทางของเราในวันนี้ยังมีจุดหมายสำคัญที่นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาจะพลาดไม่ได้ นั่นคือปราสาทหินพันยอดค่ะ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์นะครับตรงนี้ต้องลงคายักนะครับ อันนี้ วิธีการลงก็เดี๋ยวเราเหยียบตรงนี้ก่อนไม้ก่อนนะครับไม้บนเรือแล้วก็ข้างหนึงเหยียบบันไดเหล็กขั้นแรกนะครับ หลังจากนั้นก็เบี่ยงขาอีกข้างหนึ่งลงนะครับบันไดมี3ขั้นนะครับแล้วก็ขั้นที่3นี่มันจะมีเรือครับเราหย่อนตูดลงอย่างนี้หย่อนตูดลงนั่งครับแล้วก็เบี่ยงขาขึ้นนะฮะแบบนี้ปลอดภัยสุดนะครับ หลังจากพายเรือคายักลอดอุโมงค์หินปูนที่ถูกกัดกร่อนมานานนับล้านปี ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าต้องบอกว่ามากกว่าความสวยงามค่ะ บางคนบอกว่านี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ไม่แปลกใจเลยนะคะทำไมที่นี่จึงมีชื่อเรียกขานกันว่า ปราสาทหินพันยอดค่ะ เห็นแต่ในรูปนี่เพิ่งไปเห็นของจริง
สวยงามจริงๆเลยนะคะ ที่นี่ก็คือปราสาทหินพันยอดนะครับ ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในเขตอุทยานธรณีครับ ค่ะ ส่วนจุดเด่นของที่นี่ครับก็คือ นี่แห ลา ละ ยยอดแหลมๆ ค่ะ นะครับที่เราเรียกว่าปราสาท พัน หิน ยอดนี่แหละ พันยอด ปราสาทหินพันยอด จริงๆ คือพวกนี้มันเป็นตะกอนนั่นแหละครับที่มัน ค่ะ สะสมตัวอยู่ในท้องทะเลนะครับวันหนึ่งก็เปลือกโลกมันดันตัวขึ้น พอดันตัวขึ้นปุ๊บมันจะเกิดการสาดของน้ำทะเลนะครับทำให้ด้านล่างนี่เป็นโพรงพอเป็นโพรงปุ๊บคือมันเกิดยุบลงนะครับพอยุบลงมันเป็นเวิ้งนะฮะแล้วก็ส่วนด้านบนนี่ที่ทำให้เกิดเป็นแหลมๆแล้วก็ลักษณะเหมือนกับปราสาทหินคือมันยกขึ้นเป็นแท่นก่อนครับประมาณแท่นสี่เหลี่ยมเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากนั้นเกิดฝนกรดนะฮะฝนกรดตรงนี้ครับสาเหตุที่มันเป็นกรดได้ก็เพราะว่าในยุคนั้นนี่โลกของเรานี่มันปกคลุมไปด้วยฟันไฟของภูเขาไฟที่มันระเบิดนะฮะทำให้ฝนตกลงมาไปผสมกับฟันไฟเนี่ยทำให้มันเป็นกรดชะล้างไอตะกอนที่มันไม่มีความแข็งแรงนี่ครับ ค่ะ ออกไปจนหมดเหลือเฉพาะไอที่เป็นแก่นไว้นะครับเป็นแก่นแล้วก็มีแหลมเหมือนกับปราสาทหินนะครับอยู่ที่เราจินตนาการด้วยครับตรงนี้ นี่แหละคือความสวยงามที่ทุกคนมาแล้วจะต้องพลาดไม่ได้เลย ใช่ครับ จุดนี้ จุด เลย นี้ ค่ะ ห้ามพลาดเลยฮะ อายุ อายุก็ประมาณ 450 ล้านปี คล้ายๆกับที่เราไปดูเมื่อสักครู่มา ใช่ครับตัวนั้นเป็นตัว อ๋อ ชี้วัดอายุ คล้ๆกันนะคะ และอย่างปราสาทพันยอดที่ว่านี่ยิ่งเวลาเราเงยหน้ามองขึ้นข้างบนนี่นะคะมันเหมือนปราสาทจริง ใช่ ครับ ๆ สวย เป็นยอดสูงๆต่ำๆ ๆ ใช่ใช่ค่ะ เอาหลังงั้นเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศตรงนี้ก่อนมีอะไรรอเราอีกคะน้องนัท หลังจากนี้ครับที่อยู่ในโปรแกรมอะนะ ค่ะ ก็ทะเลแหวกสันหลังมังกร แหว นะฮะ นะคะจริงๆอย่างที่บอกเขามี 28 จุด แต่เรา 28 เที่ยววันเดียวไม่ทัน ไม่ทันครับไม่ทัน นะงั้นเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของปราสาทหินพันยอด ครับ และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูทะเลแหวกกัน ครับผม ค่ะ ครับ จากปราสาทหินพันยอดเรานั่งเรือหัวโทงไปอีกไม่ไกลค่ะ ก็จะได้พบกับอีกหนึ่งความงามทางธรรมชาติของที่นี่ นั่นคือทะเลแหวกสันหลังมังกรค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากชุมชนบ้านบ่อ7ลูกนะคะ มองจากมุมนี้ไปจะเห็นหมู่บ้านเลยค่ะ โอ้โห จุดนี้สวยงามมาก จุดนี้ก็เป็นทะเลแหวกครับหรือว่าสันหลังมังกรนะพี่ นะคะ รับ ค่ะ การเกิดจากกระแสน้ำครับ ค่ะ กระแสน้ำบนหลาย ๆ กระแสมาจากฝั่งนู้นแล้วก็ด้านหลังนะครับกวาด เมื่อ ท เช้า ขึ้น เราก็ ม ผ่าน ครับ เมื่อ แต่ เช้า น้ำ เรา เย ก็ อะ ผ่านแต่น้ำยังเยอะพอ พอ บ่าย น้ำเยอะ นี้ นี่ ลดแล้ว ใช่ครับ ความยาวสักเท่าไหร่คะเนี่ย ถ้าเต็มที่ก็เกือบกิโลนึง ยาวเหมือนกัน ได้ นะคะ นะครับครับ โอ้บร ป ร ระ ยา มาณ กาศ นั้น ดีมาก นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้านักท่องเที่ยวจะมาก็คือจะต้องตรวจสอบกับทางชุมชนก่อน ใช่ ว่าจะมา ใช่ วันไหนเวลาไหน ใช่ครับ อ๋อค่ะ ว่ามันได้วันไหนได้ อืม วันไหนไม่ได้นี่ครับเวลาไหน ดีจังเลยน้องนัทคะปูอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ปูทหารฮะ ทำไมถึงเรียกปูทหารล่ะคะ กระดองมันนี่ฮะกระดองมันเหมือนหมวกทหารนะฮะ อืม แล้วก็อีกอย่างคือมันอยู่เป็นกองทัพอยู่เป็น กองทัพจริงนะคะ เมื่อกี้ที่เราเห็น นี่ได้ตัวโต นั่นแห มั ละ น ตัวใหญ่ฮะ มันจะตัวโตสุดสักขนาดไหนอะ นั่นนะ คะ ครับโตสุดเลยนะนั่นกล้ามอ่ะอ่า ใช่ตัวนั้นเห็นเป็นกล้ามเลย กล้ามมันยาว อ๋อชื่อปูทหาร ปูทหาร ปกติเขาก็ไม่ได้จับทานอะไรกัน ไม่ครับ โอ้แต่มันสวยเมื่อกี้เห็นแล้วมันสวยเดินเต็มเลยเนาะ ส่วนด้านหน้านี่ครับด้านหน้าในหน้าผาใช้นี่ อะไรนะ หน้าผาปลดหนี่ แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อคะ มัน น้อง มี นัท ชายคนหนึ่งพี่ อืม ก่อนออกทะเลนี่แกจะกินโกปี้กินกาแฟเนี่ยครับ ค่ะ ปลาต้องโกบ้าง ค่ะ อะไรบ้างอย่างเงี้ยกินทุก ค่ะ วันนะกินจนเป็นนี่นะฮะ อ่า หลังจากนั้นก็ไม่มาชดใช้ที่ร้านนะค อ๋อ รับ ไม่มาจ่ายหนี่ ไม่มาจ่ายครับ วันหนึ่ง ค่ะ ก็เจ้าของร้านนี่เรียกมาคุย แล้วก็ตกลงกันว่านะฮะให้ชายคนนี้นี่ไปกระโดดหน้าผาที่มันอยู่หน้าหมู่บ้านนะฮะ อ่า วันต่อมานี่แกตกลงมากระโดดนะฮะไม่ว่าเป็นหรือตายเนี่ยนะ ค่ะ เจ้าของร้านคือนี่ จะ หลุด ลด กัน หนี้ให้ ปลดหนี้กันเลยครับ ปลดหนี้ค่ะ ครับนะฮะแกตกลงมากระโดดแต่ว่าขอ2 อย่างครับ ค่ะ ก็คือกริดแล้วก็แชงนี้มีลักษณะเหมือนกับปีกนกอ่ะ
ค่ะ เขาเย็บกับใบจากใช้มุง ค่ะ หลังคาเรือในช่วงนั้นเนี่ยครับ ค่ะ จากนะฮะแกปีนขึ้นไปตรงจุดสูงสุดเลยครับ แกเอาเกล็ดปักตรงปลายแล้วก็ร่อนนู่นครับไปตกที่ชายหาดนู่น ค่ะ ตรงนี้ชาวบ้านเรียกอ่าวศิลา ค่ะ ศิลาคือเป็นภาษามลายูก็คือตกในท่าที่นั่งขัดสมาธิ อ๋อ โดยที่ว่าชายคนนี้นี่ครับไม่ได้รับอันตรายใด ๆ ตรงนั้น อ๋อ นะครับ เหรอคะ แล้วก็เจ้าของร้านก็ปลดหนี้ให้ ปลดหนี้ให้ นะฮะเลยเป็นที่มาของหน้าผาใช้หนี้ อ๋อ เล่ากันมาสองช่วงคนและ3ช่วง ค่ะ นะฮะเพราะในหลักการศาสนาอิสลามนี่พี่ ค่ะ ถ้าตายไปหนี้ยังไม่ได้ปลดนี่คือเขาไม่ขวังนะเขาไม่ขวังให้ ค่ะ ต้องปลดหนี้ก่อน ถ้าใคร ต้องมี อยาก คน จะ มารับหนี้แทนก่อน ถ้าใครอยากจะมาปลดหนี้ ให้ วิธีนี้ก็ต้องตกลงกับเจ้าหนี้ก่อนนะ ต้องตกลงกันก่อน ต้องตกลงกันก่อนอ๋อก็เลยเรียกว่าผาปลดหนี้ ผาปลดหนี้ โอ้ ครับ ก็มีเรื่องเล่าเนาะ อ่า ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่น้องรอบถามน้องนัทเหมือนกันว่าชุมชนที่นี่เราเป็นไทยมุสลิมทั้งหมู่บ้านเลย ทั้ง 99อะครับ 99 ที่เป็นไทยพุทธก็ ค่ะ 2-3 ครัวเรือน อ๋อ นะฮะ ค่ะ ไทยมุสลิมก็ 90-80 กว่า ส่วนมากทำอาชีพอะไรกันบ้างอะคะ อา ชาว ชีพ บ้าน หลักก็ประมงนะฮะ ประมงเลย รองมาก็เกษตร ค่ะ แล้วก็ ท่องเที่ยวตอนนี้เป็นหลักหรือยังคะ ท่องเที่ยวก็มันไม่ละครับ เสริม เสริมครับเป็น นะคะ เป็นเสริม อื นะ มแล้วทราบว่ามีเป็นโฮมสเตย์ มีครับเป็น อยู่กับชาวบ้าน รีสอร์ทชุมชน ได้รี ค สอ รับ ร์ทชุมชนก็มี ไม่มันอยู่จุดหนึ่งเลยครับไม่ ค่ะ ไม่ใช่ไปอยู่ ไม่ได้อ ตา ยู่ ม ใน บ้าน อ๋อ ครับ ค่ะ แต่หมายถึงว่าทุกอย่างที่นี่บริหารโดยชุมชนทุ ครั ก บผม เรื่องเลย ครับผม ก็ดีนะคะ แต่ทุกคนมีส่วนร่วมทั้งหมดครับคือลงหุ้นกัน นะคะ นะ อย่างที่เรานั่งไม่ว่าจะเป็นคนขับเรือทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ครับ นี่ ไม่ เป็น ว่า ชุม จะ ชน เป็น เลย เรือหัวโทงนะฮะ ค่ะ กับ ค่ะ ข้าวอาหารของกินทุกอย่าง ชุมชน คือมาจากคนในชุมชนที่รวมตัวกันนะครับร่วมมือ เอาละค่ะเอาล่ะที่เที่ยวยังมีอีกเยอะจากตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะน้องนัท สะพานข้ามการเวลา โอ้โห นะฮะ ชื่อเขาโรแมนติกมาก ใช่ครับ แต่เห็นบอกว่าเราจะต้องนั่งเรือไปที่ฝั่ง เพราะว่าถ้านั่งเรือไปนี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะ อ๋อเป็นชั่วโมงครับ เป็นชั่วโมง ไกลๆฮะแต่ งั้นเดี๋ยวเราไปเรือแล้วก็ไปต่อ ครับ รถดีกว่า ผมใช่ นะคะป่ะตอนนี้ขอชมวิวแถวนี้ก่อนนะคะ นี่พอขึ้นจากทะเลแหวกขึ้นมาบนเรือนี่เขามีเตรียมของว่างไว้ให้เรา น้องนัทขนมเก๋มากเลยขนมอะไรคะ ตาหยาบครับ อะไรนะ บ้านๆนี่เขาเรียกขนมตาหยาบต้องอาตาโหโยอาบอหยาบ ตาหยาบ เป็นขนมพื้นบ้านนะฮะที่มันได้เชื้อมาจากมาเลเซีย แต่นี่ไม่ใช่ภาษามาเลยใช่ไหมภาษาไทย ครับ ตาหยาบ ภาษาใต้เป็นภาษาเฉพาะพื้นที่เลย เนี่ยข้างนอกเป็นแป้งโรตีใช่ไหมคะ ใช่ครับ แล้วข้างในเป็นเหมือนไส้ขนม ไส้ ใส่ มะพ ไส้ ร้าวอ่า ไส้มะพร้าว มะพร้าว นี่ที่นี่มีขายไหมคะที่ชุมชน มีนะครับแต่ต้องสั่งนะฮะ อืมเพราะฉะนั้นมาอย่างนี้ดีกว่า แล้วชุมชน ใช่ เตรียมไว้ให้นะ ครับผม อร่อยและที่สำคัญคือมะม่วงน้ำเปล่าอ่ะนี่ดิฉันว่าผู้หญิงมา ครับ ทุกคนชอบหมดเลยดี แต่มะ จั ม่วง ง ก็เป็นมะม่วงมาเลอ่ะ มะม่วงมาเล ครับมะม่วงมาเลลูกใหญ่เป็นมะม่วงที่พื้นที่อื่นนี่ไม่มีนะพี่มีเฉพาะสตูลนะฮะ ชมความงามของทะเลแหวกสันหลังมังกรและเรื่องราวของหน้าผาใช้หนี่แล้ว เราก็กลับเข้าชุมชนนะคะ และก่อนจะจากชุมชนแห่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่น่าสนใจค่ะ ตรงนี้คืออะไรยังไงคะ จุดนี้ก็โบราณสถานบ่อเจ็ดลูกนะครับ ค่ะ เป็นที่มาของชื่อชุมชนบ้านบ่อเจ็ดลูก ค่ะ นะครับ ทำไมเขาเรียกหมู่บ้านบ่อเจ็ดลูกเพราะอะไรคะ ก็มันมีชาวเลกลุ่มบุรักราเวย ค่ะ ที่เหลืออยู่ที่เกาะบุโรนกับ ค่ะ ดีเป๊ะอะ ค่ะ วันหนึ่งก็คือขึ้นมาหาน้ำจืดอะนะแล้วก็ขุดบ่อหาน้ำดื่มน้ำใช้อย่างนี้ยนะฮะก็ขุดบ่อแรกไม่มีน้ำบ้างบ่อที่สองกล่อยบ้างจนขุดไปเรื่อยๆจน ค่ะ บ่อที่ 7 จึง ถึง มี จะ น้ำ เจอ ใช้ น้ำจืด นะฮะ อืม แล้วก็ตั้งชื่อว่าตาลากาดูโย แปล ตาลา ว่า กาดูโยก็แปลว่าบ่อเจ็ดลูกเนี่ยครับ อ๋อ เมื่อก่อนมันเป็นภาษามลายูค ก็ รับ เป็นที่มาของหมู่บ้าน ใช่ครับ ปัจจุบันก็ชื่อบ้านบ่อ บ้าน จ็ด บ่อเจ็ดลูกนะครับ ข้างหน้านี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือมะพร้าว2ยอดครับ เห็นบอกมีความเชื่อด้วย ความเชื่อก็คือตัวเนี้ยเป็นปางหรือว่าเป็นคู่ที่นิรันดรสำหรับคนที่มีคู่มาเกาะต้นมะพร้าวแล้วก็ถ่ายรูปอธิษฐานให้รักของเขามั่นคงตลอดไปเหมือนมะพร้าว2ปางเนี้ยครับเป็นคู่ตลอด แล้ว ไป คน ค ยั รับ งไม่มีคู่ คนที่ไม่มีคู่ก็อธิษฐานได้อีกมุมหนึ่ง เออ เพราะจะพบคู่ภายใน7วันครับผมเชื่อ ไปเลย วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ครับผม โอ้อันนี้แน่นอนคนแน่นอน จากบ้านบ่อ7ลูกเราเดินทางต่อเพื่อไปชมอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ ณสะพานข้ามการเวลา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราค่ะ ซึ่งที่นี่เรานัดหมายกับคุณเปียก เจ้าหน้าที่ฝ่ายนันทนาการและสื่อสารความหมายธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราเอาไว้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ ส เปี วัส ย ดี ก ครับ ะ สวัสดีครับสวัสดีครับครับ ชื่อโรแมนติกมากเลยคุณ อ่า เปียกสะพานข้ามการเวลาคืออะไรคะ สะพานข้ามการเวลาจริงๆแล้วจุดสะพานที่ข้ามการเวลาจริงอะอยู่กลางเขา ค่ะ เขาลูกนี้เขาเรียกว่าเขาผู้หงายนะครับตอนนี้เรามาอยู่จุดที่จุดชมวิวตรงเนี้ยครับ จุดชม เป็น วิวมี ที่ ชื่ออุทยาน ตรงนี้เขาเรียกว่าหัวแหลมนะฮะหัวแหลม อืม แนะนำเลยว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราเนี่ยครับจะมีหลักๆก็คือเกาะลิดี ซึ่งเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติ คือเกาะที่เราเห็นอยู่นี่เลย ใช่ครับ ค่ะ และข้ามการเวลาเนี่ยครับเราก็มีสะพานลูกเนี้ยครับที่สามารถเดินจากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่นู้นดีกว่า จะเห็นแบบชัดเจนแล้วก็เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับมาถึงแล้วนะครับจุดนี้คือจุดสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราเลยนะฮะซึ่งเป็นโลโก้เป็นที่นักท่องเที่ยวจะที่มีพาสปอร์ตท่องเที่ยวเนี่ยจะปั๊มตราตรงนี้เลยครับเป็น ค่ะ รูปอย่า อง นี้ ธิ นะครับ บายหน่อยเขาเรียกว่าอะไรเป็นหิน ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าแหลมหินช้างเพราะว่ามันจะมีงวง โอ้ข้างบนเป็นงวง ช้าง ช้างข้างบน ครับ เป็นงวงช้าง ชาวบ้านเรียกว่าแหลมหินช้าง และหินช้าง สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านบางคนเขาบอกว่าได้ยินเสียงช้างร้อง อืม สมัยก่อนนะฮะคือเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งเกิดเนี่ยครับเกิดแปลว่าเกิดจากหินที่มันโดนเซาะกร่อน ค่ะ ทุกวันมันก็เลยเกิดจากการเคลื่อนไหวของเปลือกโลก มันทำให้หินเนี่ยหล่นลงมา แล้วเป็นรูปปากคล้ายๆปากฉลามอย่างนี้ยครับตรงนี้ครับเป็นรูปสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา มาถึงแล้วนะครับเขตข้ามการเวลา ค่ะ นะฮะทำไมเขาเรียกว่าเขตข้ามการเวลา ใช่ คือถ้าเรามองแบบคนที่ไม่เคยมาเที่ยวเนี่ยเขาจะเห็นว่าทำไมหินฝั่งข้างบนทำไมเป็นสีเทาดำ ข้างบน ข้างล่าง ดำ เป็นสีแดง ค่ะ มันเกิดจากอะไรนะครับจริงแล้วหินที่ตรงเนี้ยครับมันเป็นหินสองยุค ค่ะ สองยุคยังไงครับก็คือหินฝั่งทางเนี้ยครับทางทิศตะวันออกเนี่ยครับ ค่ะ ก็คือหินเทาดำหรือหินทุ่งสงชนิดเดียวกัน เราเรียกว่าหินยุคออโดวิเชียน ค่ะ นะครับออโดวิเชียนเนี่ยมีอายุ 400 กว่าล้านปีพอเดินมาฝั่งเราข้ามมาฝั่งอีก ข้าม ฝั่ง มา หนึ่ง ฝั่งนี้ ก็ ค่ะ เราข้ามอายุมากขึ้นแล้ว อืม การเวลาอีกอันหนึงก็คือแคมเบรียนเป็นยุคแรกเลย คนละยุคกัน คนละยุคกันนี่คือยุคที่ 1 ยุค ค่ะ แรกก็คือยุคแคมเบรียน ค่ะ อายุ 500 กว่าล้านปีนะครับหินทรายแดงหรือหินตารุเตาคือชนิดเดียวกัน ค่ะ คือเกิดมายุคเดียวกันกับหินตารุเตา แล้วทำไมเขามาอยู่ติดกันแบบเนี้ย เนี่ย ะ ครับเกิดจากการเปลือกโลกเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกเนี่ยครับก็คือหินยุคเนี้ยมันโผล่ขึ้นมาก่อนเป็นร้อยปีนะครับยุคนี้ก็เปลือกโลกก็เคลื่อนไหวอีกแล้ว ค่ะ ยุคนี้ก็ขึ้นทับกันไป ก็เลยเรียกว่าสะพานข้ามการเวลา ทาง ค่ะ ยูเนสโกได้มาเห็นแล้วก็คือเขาบอกว่าหินเนี้ยเคยเห็นอยู่ที่อีกที่หนึ่งอีกประเทศหนึ่งด้วย ค่ะ ก็คือประเทศโปรตุเกสเราก็ภูมิใจว่าบ้านเราก็เป็นยุคที่เก่าแก่เหมือนกัน ค่ะค่ะ คือเป็นยุคที่กำเนิดโลก การสัมผัสของหินสองยุค เปรียบเสมือนเรากำลังเดินก้าวข้ามการเวลา จากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่ง จึงเป็นที่มาของชื่อสะพานข้ามการเวลา ที่ยุคสมัยแบ่งเขตกันชัดเจน เราสามารถเดินลัดเลาะเพื่อก้าวข้ามเขตการเวลา ผ่านเขาหินซ้อนสองยุคค่ะ
น่าภูมิใจแทนชาวสตูล ใช่ครับ นะคะ ที่มีสถานที่สำคัญระดับโลกแบบนี้ ครับผม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่เคยมาเชิญชวนเลย ชาวสตูลเองต้องรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ให้ได้มากที่สุด อย่างเช่นปีที่แล้วเขาให้คะแนนเรา100 ค่ะ ปีหน้าต้อง120คือต้องมาก เขา ขึ้ จะ น ให้ ไป คะแนนตลอด ต้องประเมิน ทุก 4 ปี อ๋อเหรอคะ คือคะแนนเนี้เราต้องรักษาคือมันเป็นงานที่ยากมาก ไม่ใช่ว่าเขาจะมาประเมินแค่หิน ใช่ เขาประเมิน ใช่ วิถีชีวิตผู้คน ชีวิตทุก ว่า คน จะมี ด้ว ผ ย ลกระทบกับสิ่งเหล่านี้ไหม ใช่ ดู ครับ หลายๆอย่างเลย ใช่แล้วครับ คืออวิธีการหากินแต่แถวเนี้ยแล้วก็วิถีชีวิตของชุมชนเนี่ยเขาใช้สภาพแวดล้อมแต่ในเรื่องของการอนุรักษ์ด้วย ค่ะ นะครับ ค่ะ คือเป็นพื้นฐานที่หลักเลยในเรื่องของอนุรักษ์ที่ทางอุทยานได้เน้นหนักในเรื่องของ3วัตถุประสงค์ใหญ่คือ อนุรักษ์ท่องเที่ยวแล้วก็ศึกษาวิจัยนะครับมันก็เข้าคอนเซ็ปต์กับยูเนสโกพอดี เมื่อได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานธรณีโลกแล้วยูเนสโกจะทำการตรวจประเมินทุกๆ 4 ปี ซึ่งการประเมินแต่ละครั้งจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ว่ามีการดูแลรักษาอย่างไรนำไปต่อยอดแค่ไหน และชุมชนมีส่วนร่วมอย่างไรค่ะ นับเป็นการเปิดโอกาสให้แก่คนในท้องถิ่น และช่วยกันผลักดันให้วงการธรณีวิทยาในบ้านเรามีความก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ เพราะถ้ามีชื่อเสียงย่อมมีสิ่งดีๆตามมา โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งนี่ก็คือการท่องเที่ยวที่ชาวบ้านมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยชุมชน ภายใต้การจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะนี่คือการเดินทางท่องเที่ยวที่เราได้รับทั้งความสุขและความภาคภูมิใจค่ะ ถ้ามีโอกาสขอเชิญชวนคุณผู้ชมไปสัมผัสความงามของอุทยานธรณีโลกแห่งนี้ และเรื่องราวของวิถีชุมชนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ค่ะ ถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะลากันด้วยภาพบรรยากาศยามเย็นจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราฝากคุณผู้ชมกดไลค์สำหรับคลิปนี้นะคะและฝากแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ชมคลิปนี้กันด้วยรวมถึงกดติดตามเพื่อสนับสนุนการทำงานของเราด้วยค่ะวันนี้ดิฉันกนิกา ปทุมชาติและทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ